วันนี้ก็มาอยู่ในห้องนอนของเราเองแล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราว4 ปีของเราในจุฬาทำไมเราถึงจะมาเล่าหรอเพราะว่าปีนี้ปีที่เราจบครบรอบ100 ปีจุฬาพอดีแล้วรู้สึกว่าจุฬาได้แบ่งปัน4 ปีใน100 ปีของจุฬากับเราแล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องอะไรเยอะแยะอะไรที่อยากจะมาเล่าก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเริ่มยังไงดีล่ะทำไมถึงเข้าจุฬาเพราะจุฬาอยู่สยาม คือมันไปไหนมาไหนสะดวกแล้วรู้สึกว่าเป็นมหาลัยเดียวที่มีคอร์สอินเตอร์แล้วแบบเรายังสามารถกลับบ้านแล้วก็มาเรียนได้อยู่อะเราสมัคร2 คณะนิเทศใช่ตัวเรามากที่สุดก็เลยมาเรียนนิเทศไม่เคยเรียนระบบไทยมาก่อนไม่เข้าใจคอนเซปต์การรับน้องเลยไม่รู้ว่ามีตรงไหนเราก็ไม่รู้ว่าก่อนวันเปิดเทอมวันแรกอะมันมีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นในคณะมีปฏิทินออกมาว่าวันนี้จะต้องไปไหนในช่วงอะไรก็ไม่รู้ที่ชื่อว่าปิดปิ้วในธีมที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ประมาณว่าฮาบูฟงงมากไม่เข้าใจว่าปฏิทินที่ให้มาคืออะไรพอเปิดห้องเชียร์ปุ๊บเราก็ไม่สามารถไปตามเวลาห้องเชียร์ได้เพราะบางทีเราเลิก1 ทุ่มพอพี่ๆถามว่าวันนี้เพื่อนๆน้องมากี่คนใครไม่มาใส่ใจเพื่อนบ้างหรือเปล่าก็ต้องมีเพื่อนที่นั่งข้างๆเรายืนขึ้นแล้วก็บอกว่านภัสไปเรียนทำอาหารค่ะที่นิเทศก็จะมีให้ try out ละครรู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งมากๆแล้วก็ไป audition แต่ปี 1ก็ไม่ได้แล้วในเวลาเดียวกันที่ไม่ได้ก็มีรับสมัครซิลแบนเรารับน้องอยู่ใช่ปะเราก็แบบใช้เสียงเยอะมากกับการกรีดร้องตอนช่วงรับน้องแล้วเสียงไม่ดีเลยเราก็เลยผลัดมาเรื่อยๆจนเราอัดเดโมช้ามากๆแล้ววันสุดท้ายที่สามารถส่งเดโมได้อะเราก็เรียนทำอาหารเลิก1 ทุ่มเว้ยคนสุดท้ายที่ส่งเดโมให้ซิลแบนโดยที่แบบทุกคนเขาส่งใต้สารพระเกียวใช่ปะแต่เราไปที่ชมรมเลยเว้ยเราก็โทรหาพี่คนหนึ่งที่ชื่อเลี่ยมบอกว่าพี่คะมารับเดโมหนูหน่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเราคุยกับประธานชมรมคือใช้ประธานชมรมให้ลงมารับเดโมหน่อยนึงแล้วก็เป็นคนสุดท้ายแล้วก็ออดิชั่นไปเรื่อยๆแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้อยู่ซีลแบนรับน้องที่นิเทศที่ว่าแปลกแล้วปิดเปี้ยวอะไรก็ไม่รู้ฮาบูบอะไรก็ไม่รู้รับน้องที่ซีลแบนก็เป็นแปลกอีกระดับหนึ่งที่เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอธิบายไม่ได้อะมันแปลกจริงๆปี 1เข้าไปแบบอาทิตย์แรกอะคลาสแคนเซิลแบบเกือบทุกคลาสอะสมมติเรียน9 โมงเราจะรู้ว่าคลาสแคนเซิลตอนประมาณ9 โมง 10 นาทีอะคืออยู่ในห้องแล้วก็แบบครูไม่มานะคะเด็กๆอ้าวก็ทำให้ช่วงนั้นพอคลาสแคนเซิลปุ๊บก็ยกขบวนกันไปสยามไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้จากการที่ไม่มีเพื่อนช่วงรับน้องก็จะมีเพื่อนช่วงเริ่มเรียนเพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนเทอม 1ก็จะเป็นอย่างนั้นก็เลยไปซ้อมซิลแบนได้แบบสบายๆคือซิลแบนจะซ้อมมาตรฐานจันทร์พุธศุกร์แต่จะซ้อมเพิ่มเมื่อใกล้งานคือกิจกรรมแบนปี 1มันจะค่อนข้างมีกิจกรรมที่เป็นไซเคิลคล้ายๆ The Face หรือ America's Next Top Model ที่เป็นไซเคิลแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตหรือกิจกรรมต่างๆที่มาในช่วงเวลาเดิมๆอย่างเช่นพอเปิดมาก็คืองาน VOA Voice of Angels เป็นงาน official งานแรกของเราที่เป็นงานเปิดตัวของสมาชิกใหม่ CU Band ตอนนั้นเราร้องเพลง Defying Gravity จากเรื่อง Wicked ชอบมากมีความสุขมากแต่ร้องยากมากเหมือนกันก็จะมีทัวร์คอนเสิร์ตมีช่วงหยุดกีฬามหาลัยแล้วก็จะไปเล่นที่เจ้าภาพของปีนั้นอยู่กาชาดจะมีงานปิดเฟรชชี่คือพอรับน้องใช่ปะแล้วพออยู่กับบ้าน2 วันแล้วมันก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะมีศิลปินมาเล่นตรงสนามจุ๊บแล้ว1 วงที่ได้เล่นวันนั้นก็คือ CU Band จะมีงานแจ๊สจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ประจำปีก็มีความสุขมากๆกับแบนด์ตอนนั้นอะแล้วพอหลังจากนั้นไปออเดชั่นละครตีเซสของพี่ก็ลองไปดูโอกาสอะไรมามีโอกาสอะไรที่จะพอสามารถทำได้แล้วก็พยายามที่จะคว้าเอาไว้ตลอดละครเนี่ยชื่อ Feeling Heroic เป็นของรุ่นพี่3 คนพี่โปเต้พี่แต๋งแล้วก็พี่เกมเราก็ได้เป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งชื่อมินามิจังนี่เป็นครั้งแรกที่รู้จักแฮมเพื่อน passionate ของเราเนี่ยแหละเราได้สนิทกับแฮมเพราะ Feeling Heroic แล้วมันมีโมเมนต์หนึ่งที่แบบจำได้เลยคือแบบนั่งรถตู้เรานั่งข้างแฮมแล้วคุยกันไปคุยกันมามีความรู้จักคนนู้นคนนี้ในโรงเรียนอื่นก็แบบรู้จักคนนู้นไหมรู้จักคนนี้ไหมรู้จักคนนั้นไหมโอ้ยคนนั้นนะเฮ้ยเราเป็นญาติกับเขาเฮ้ยเราก็เป็นญาติกับเขาเหมือนกันเฮ้ย we're cousins แล้วแบบพูดเสียงดังมากรถตู้แบบเงียบ
แบบแบบทุกคนแบบฮะเป็นอะไรหรอพอขึ้นปี2ใช่ไหมด้วยความที่ปี1ตอนช่วงรับน้องเราอยู่ไม่ครบด้วยเราไม่เข้าใจมันว่าอันนี้คืออะไรนะเราก็เลยอยากที่จะกลับมาเข้าใจระบบห้องเชียร์แล้วเราก็เลยไปสมัครเป็นสตาฟร้องเพลงคือพี่ที่มาสอนน้องๆร้องเพลงแล้วด้วยความไม่นัดหมายกันมาก่อนแฮมก็สมัครจุนก็สมัครคือ the passionate ของเราทั้ง3คนเป็นสตาฟร้องเพลงกันหมดเลยนอกจากนี้ตอนปี2นะเราก็ได้แข่ง CU Singing Contest คือเป็นประกวดร้องเพลงของคณะแพทย์อย่างที่เรางงมากว่าทำไมแพทย์ถึงจัดแข่งร้องเพลงเฮ้ยแพทย์เล่นดนตรีเลยอะหมอทำได้ทุกอย่างเราได้ความที่ได้รู้จักพี่แบร์หลายๆคนนะก็ได้เห็นพี่ที่แบบออกไปเล่นละครข้างนอกไปออดิชั่นละครเนี้ยเราก็อยากลองบ้างเราก็เลยไปออดิชั่นละครเรื่องสุสีไทยเฮาวันที่เข้าไปฟังประกาศเขาเรียกเข้าไปทีละคนว่าครูมีข่าวร้ายจะบอกแล้วก็ ไม่ได้ว่าละหนูจะต้องมาเล่นเป็นจักรพรรดินีซูอันไทเฮาอ้าวข่าวร้ายตรงไหนอะปี3เป็นปีที่หนักที่สุดในชีวิตมหาลัยปี3เป็นปีที่เรียนเยอะมากมากจริงๆเราก็ลองเรียนวิชา performance arts คือเป็นวิชาแบบการแสดงอะปีนั้นเราก็ทำละครเพลงเรื่อง Spring Awakening ได้เล่นเป็นวันล่าบทมันยากมากมันเป็นบทของเด็กคนหนึ่งที่ท้องแล้วแทงแล้วก็ตายหนักมากพอหลังจาก Spring Awakening ใช่ปะช่วงนั้นน่ะช่วงเดียวกันเลยแหละเราไปออดิชั่นละครเรื่องม่านประเพณีช่วงคาบเกี่ยวปี3ปี4ก็เล่นเรื่องม่านประเพณีเป็นตำนานรักที่ค่อนข้างเป็นอมตะของจีนอะมีความแบบโรมิโอและจูเลียตส่วนตอนนี้เหรอตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ปี4แล้วนะตอนนี้เราฝึกงานที่ Leo Burnett อยู่อัลฟาใน Leo Burnett เป็นครั้งแรกที่เราทำอะไรในสายงานของตัวเอง 4 ปีในมหาลัยเราเล่นละครมาตลอดเลยแต่ว่าตอนนี้เราฝึกงานอยู่บริษัทโฆษณาเป็นครั้งแรกที่เข้ามาลงในวิชาชีพของตัวเองก็รู้สึกว่ามีความสุขเป็นอีกโลกนึงที่ explore แล้วแบบเฮ้ยสนุกจังจริงๆเราฝึกงานผ่านไปแล้วนะคือเรียนนิเทศจะต้องฝึกงานด้วยเราฝึกงานที่โรงละครเหมือนกันขณะที่เราถ่ายวิดีโอนี้นะเราอยู่ในอาทิตย์สุดท้ายของการเป็นนิสิตแล้วอีกไม่กี่วันน่ะก็จะเรียกได้ว่าเราเรียนจบแล้วอยากจะบอกว่า4 ปีเป็น4 ปีที่มีความสุขมากๆเราได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งเพื่อนอยากจะขอบคุณที่จุฬาใน100 ปีของคุณแบ่ง4 ปีให้กับหนู4 ปีนี้เป็น4 ปีที่สนุกมากๆค่ะขอบคุณนะคะ